แนวทางการออกแบบชีวิตในฝันของท่านจะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถมีโอกาสที่จะอยู่นานและก็อยู่ดีได้เพียงแค่คุณเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆครับหลักการง่ายๆเลยในการที่จะทำให้คุณเป็นคนรวยเอาเงินไปซื้อทรัพย์สินอย่าไปซื้อหนี้สินคุณจะต้องเรียนรู้การเอาเงินไปแลกเปลี่ยนกับเวลาเอาเงินซื้อเวลานั่นเองหากท่านสามารถสร้างวินัยชีวิตให้กับตัวเองได้ไม่ว่าท่านต้องการสำเร็จในเรื่องอะไรมันจะกลายเป็นจริงและเรามีเครื่องมือให้ท่านสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาครับ Life Mastery Planner นี่คือ Planner ที่ใช้ได้ตลอดชีวิต Life Mastery Planner จะช่วยท่านมีระบบในการวางแผนและติดตามการใช้เวลาและยกระดับวินัยของท่าน Planner ตัวนี้ครับจะทำให้รู้พัฒนาการของตัวเองและถ้าหากเรารู้ข้อมูลและแนวทางการยกระดับชีวิตเราจะไม่ก้าวหน้าได้อย่างไรจริงไหมครับ Life Mastery Planner ครับจะมีอยู่หลักๆ7ด้านแรกคือ productivity เราได้เอา Eisenhower Matrix มาทำให้ท่านรู้ว่าจะบริหารเวลาจัดลำดับความสำคัญอย่างไรการตั้งเป้าหมายเรามี Vision Board Wheel of Life และก็ 30 Days Challenge ครับเราก็ยังมี Bucket List รายการสิ่งที่ต้องทำมีด้านของ Wellness Fitness Lifestyle และ Custom Section ครับสามารถจดบันทึกหรือปรับแต่งเองได้ทั้งหมดนี้อยู่ใน Life Mastery Planner ครับ600 กว่าหน้า20ฟีเจอร์มีไฮเปอร์ลิงก์ทุกจุดทุกหน้าท่านสามารถคลิกเพื่อลิงก์ไปหน้าต่างๆได้เลยราคาขายแค่899ครับท่านไม่ได้ซื้อไปแค่ Planner ครับท่านซื้อวินัยชีวิตให้กับตัวเองและถ้าท่านมีวินัยชีวิตท่านจะไม่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรทุกท่านสามารถซื้อได้ตั้งแต่วันนี้ครับหรือจะกดลิงก์ข้างล่างเดี๋ยวพวกเราจะวางไว้ให้เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระก่อนหน้านี้เราเคยพูดถึงหนังสือทักษะการออกแบบชีวิตในเอพิโซดนี้ผมจะให้คุณผู้ฟังออกแบบชีวิตให้ประสบความสำเร็จในแบบของตัวท่านเองครับเริ่มครับก่อนอื่นเลยนี่คือแนวทางการออกแบบชีวิตในฝันของท่านก่อนอื่นเลยเราจะพูดถึงนิยามความสำเร็จผมเชื่อว่าเรามีความสำเร็จในรูปแบบที่แตกต่างกันแต่สำหรับเอพิโซดนี้ครับผมอยากให้คุณผู้ฟังมานิยามความสำเร็จเป็นแบบเดียวกันหรือเป็นแบบสากลมากที่สุดหากต้องเอานิยามความสำเร็จมาใช้เป็นแบบเดียวกันนะครับมันจะได้ดังนี้มันคือการมีความเคารพและมีความพึงพอใจในตัวเองมันคือการมีอิสรภาพทางการเงินที่เหมาะสมกับชีวิตของตนมันคือการมีสังคมรอบข้างที่ดีทั้งเพื่อนและครอบครัวคือคนที่คุณอยู่ด้วยแล้วพัฒนาขึ้นและก็สบายใจนี่คือนิยามความสำเร็จที่ครอบคลุมที่สุดและนี่คือเป้าหมายของเราครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ออกแบบชีวิตที่เราต้องการย้ำอีกครั้งนะครับความสำเร็จคือการมีความเคารพในตัวเองมันคือการมีความพึงพอใจในตัวเองรวมไปถึงการมีอิสรภาพทางการเงินที่เหมาะสมกับวิถีชีวิตและยังมีสังคมรอบข้างที่ดีทั้งเพื่อนและครอบครัวคำถามก็คือเราจะต้องออกแบบชีวิตแบบไหนถึงจะได้ชีวิตแบบนี้ที่ประสบความสำเร็จคุณผู้ฟังก็จะต้องมาทำความเข้าใจอยู่3ทุนของชีวิตครับหากคุณสามารถเพิ่มมูลค่าทุนทั้ง3ตัวนี้ได้คุณประสบความสำเร็จแน่นอนครับการันตีได้เลยเราจะมานิยามความหมายของคำว่าทุนครับคำว่าทุนคือสิ่งที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มได้และในขณะเดียวกันมันก็อาจจะถูกลดมูลค่าได้ถ้าเราไม่ดูแลมันให้ดีดังนั้นคุณผู้ฟังมีทุนทั้ง3ตัวนี้อยู่แล้วครับอยู่ที่ว่าจะมีมากหรือมีน้อยและมีความสามารถในการเพิ่มมูลค่าของมันได้เท่าไหร่ตรงนี้แหละครับคือส่วนที่สำคัญทุนทั้ง3อย่างที่เรามีและเป็นทุนที่สำคัญมากทุนตัวที่1คือทุนมนุษย์ครับ Human Capital ทุนมนุษย์วัดจากอะไรวัดจากมูลค่าของตัวคุณผู้ฟังครับนี่คือ Human Capital พูดตามผมได้เลยครับ Human Capital ยิ่งท่านพูดตามท่านจะจำครับทุนมนุษย์
คือสิ่งที่ติดตัวเรามาทั้งนิสัยบุคลิกภาพล้วนเป็นต้นทุนของเราแทบทั้งสิ้นตอนนี้คุณผู้ฟังคิดว่าทุนมนุษย์ของตัวเองเต็ม10ให้เท่าไหร่ครับคิดตัวเลขลอยๆมาได้เลยครับเพราะเดี๋ยวท่านเรียนรู้คลิปนี้จบท่านจะรู้คะแนนของตัวเองมากขึ้นทุนตัวที่2ครับคือทุนการเงิน financial capital ทุนการเงินครับคือสิ่งที่น่าจะเป็นทุนที่วัดเป็นตัวเลขได้ง่ายมากที่สุดแล้วทุนการเงินคำว่าการเงินในที่นี้จะไม่ได้หมายถึงธนบัตรเหรียญหรือสกุลเงินต่างๆนะครับมันรวมไปถึงทรัพย์สินและหนี้สินด้วยเดี๋ยวจะมาทำความเข้าใจกันครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ฟังออกแบบและทุนตัวที่3ครับคือ social capital ทุนสังคมเพื่อนครอบครัวคนรอบข้างที่คุณใช้เวลาด้วยสภาพแวดล้อมผู้คนที่คุณอาจจะเกิดมาหรือคุณอาจจะต้องใช้ชีวิตอยู่ณสภาพแวดล้อมนั้นนี่ก็คือต้นทุนครับยังจำความหมายของคำว่าทุนได้ไหมครับมันคือสิ่งที่สามารถสร้างมูลค่าเพิ่มขึ้นได้และในขณะเดียวกันมูลค่าของมันก็อาจจะลดลงได้ถ้าคุณไม่สร้างเพิ่มทุนทั้ง3ตัวนี้เราจะมาค่อยๆไล่เรียงไปทีละทุนครับเรามาเริ่มที่เฟสที่1กัน Human Capital ทุนมนุษย์อย่างที่ผมบอกครับทุนมนุษย์คือต้นทุนที่วัดมูลค่าจากตัวเราเองตัวเราเลยคำถามที่สำคัญครับถ้าสมมติคุณผู้ฟังตอนนี้ตัวเรามีมูลค่าเราอาจจะตีเป็นตัวเลขได้ประมาณหนึ่งทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนที่มีมูลค่าที่สูงขึ้นทำอย่างไรผมอยากให้คุณผู้ฟังลองคิดตามนะครับสมมติตัวเราเป็นต้นทุนบางอย่างเราจะเพิ่มทุนตัวนี้อย่างไรเราจะเพิ่มมูลค่าตัวเราอย่างไรได้บ้างครับช่วยคิดคำตอบทีครับเรามีพัฒนาตัวเองเรียนรู้อ่านหนังสือออกกำลังกายดูแลสุขภาพพัฒนาความคิดมีเพียบเลยจริงไม่จริงครับซึ่งด้วยวิธีการมันหลากหลายนี่แหละครับข้อดีก็คือเราสามารถทำได้ง่ายแต่ข้อเสียก็คือเราก็สามารถปล่อยปละละเลยทุนมนุษย์ได้ง่ายมากเช่นกันเราจะมาตอบคำถามนี้กันครับทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนที่มีมูลค่าสูงพอที่จะประสบความสำเร็จยังจำนิยามความสำเร็จได้ไหมครับเคารพตัวเองพึงพอใจมีอิสรภาพทางการเงินและมีสังคมที่ดีต่อไปนี้คือแนวทางการเพิ่มทุนมนุษย์ครับถ้าคุณผู้ฟังทำตามนี้ได้อย่างน้อยสักข้อหนึ่งก็ยังดีครับยังไงทุนมนุษย์ของคุณก็จะเพิ่มอย่างแรกครับความรู้ความเชี่ยวชาญความรู้ความเชี่ยวชาญที่คุณมีก็คือหนึ่งในสิ่งที่เพิ่มมูลค่าทุนมนุษย์ครับความรู้ความเชี่ยวชาญในที่นี้เราเอามาทำอะไรได้บ้างอย่างแรกเลยคือทำงานเราศึกษาในห้องเรียนเมื่อเติบโตมาเราก็เอาความรู้บางส่วนมาใช้แม้บางส่วนอาจจะไม่ทันโลกแต่แน่นอนมันจะมีบางส่วนที่เราต้องเอามาใช้ทั้งการเรียนในห้องเรียนรวมไปถึงการเรียนนอกห้องเรียนอันนี้ก็คือทุนการศึกษาที่เรามีตั้งแต่เด็กๆทีนี้พอโตขึ้นมาหน่อยเราจะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำงานการเข้าสังคมการบริหารจัดการชีวิตหรือแม้แต่การดูแลสุขภาพก็เป็นหนึ่งในความรู้ความเชี่ยวชาญของตัวเราดังนั้นความสามารถของการเพิ่มความรู้ความเชี่ยวชาญควรจะเพิ่มโดยที่ไม่ต้องขึ้นตรงกับอายุระบบและสภาพแวดล้อมพูดได้ง่ายๆครับหากคุณต้องการเพิ่มทุนมนุษย์คุณจะต้องมีความสามารถในการใฝ่หาความรู้ความเชี่ยวชาญโดยไม่รอระบบไม่รอสภาพแวดล้อมและไม่รอการศึกษาจากคนอื่นการที่คุณเข้าหาความรู้ได้ด้วยตัวเองนั่นแหละครับคือการเพิ่มทุนมนุษย์ที่ทรงประสิทธิผลที่สุดและข่าวดีคืออะไรรู้ไหมครับตอนนี้ท่านก็กำลังทำอยู่ครับท่านกำลังเพิ่มทุนมนุษย์อยู่นั่นเองเห็นไหมครับมันง่ายกว่าที่เราคิดมากๆแต่ก็ต้องยอมรับครับว่ายังมีคนจำนวนมากที่ถ้าไม่มีใครมาป้อนความรู้ก็จะไม่หาถ้าไม่มีโอกาสก็จะรอโอกาสซึ่งการไม่รอโอกาสนี้เองคือความสามารถในการเพิ่มทุนมนุษย์ครับทีนี้อย่างที่2บุคลิกภาพ
บุคลิกภาพคือต้นทุนที่แพงมากนะครับถ้าคุณดูแลมันดีบุคลิกภาพคืออะไรบุคลิกภาพคือสิ่งที่สะท้อนตัวตนของคนคนนั้นตั้งแต่ท่าทางการจัดวางร่างกายการพูดจาการสื่อสารหรือแม้แต่ความคิดก็เป็นบุคลิกภาพแทบทั้งสิ้นครับบุคลิกภาพมีอิทธิพลอย่างไรกับชีวิตของเราอย่างแรกเลยครับมันเป็นตัวกำหนดเลยว่าคุณจะดึงดูดคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตเพราะลองสังเกตดูดีๆครับเราจะดึงดูดคนที่มีบุคลิกคล้ายๆเราเข้ามาลองสังเกตดูครับกับอย่างที่สองคุณผู้ฟังคิดว่าจริงไหมครับที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนมนุษย์ก็จะยังตัดสินกันที่ภายนอกเรามายอมรับความจริงกันครับจริงใช่ไหมครับคนที่มีบุคลิกภาพดีย่อมมีโอกาสมากกว่าคนที่มีบุคลิกภาพที่ไม่ดีอย่างแรกเลยครับการสมัครงานคือด้วยความที่ผมเองก็มีโอกาสได้อ่านทั้งเรซูเม่บางครั้งก็มีโอกาสได้เข้าสัมภาษณ์ร่วมกับ HR นะครับยังไงก็ต้องยอมรับครับว่า first impression มันสำคัญคนที่เตรียมบุคลิกภาพมาดีแต่งกายดีบางคนมาสัมภาษณ์ใส่สูทมาเลยในขณะที่บางคนแทบจะใส่ชุดอยู่บ้านมามันก็สร้างความได้เปรียบบางคนดูแลเสื้อผ้าหน้าผมดูแลผิวหน้ามาดีในขณะที่บางคนก็คือไม่แคร์เลยก็ต้องยอมรับครับว่ามันก็มีผลในการตัดสินใจรับคนคนนั้นการที่ผมรับคนคนนั้นเข้ามาก็เท่ากับว่าเขาได้โอกาสจากบุคลิกภาพที่ดีแต่ถ้าเขามีบุคลิกภาพที่ไม่ดีโอกาสมันก็ลดลงซึ่งความได้เปรียบตรงนี้ผมเชื่อว่าเราทุกคนอยากได้ครับไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเข้าหาคนการทำธุรกิจบุคลิกภาพจึงเป็นต้นทุนของเราครับคำถามที่สำคัญครับผมอยากให้คุณผู้ฟังดูบุคลิกภาพของตัวเองตอนนี้นะครับอย่างแรกเลยคือเรามาดูการจัดวางร่างกายของเรากันผมเคยเล่าไว้ใน The Golden Path ใน Premium Content นะครับหากจะต้องจำแนกบุคลิกภาพออกมาเป็นส่วนสำคัญมันจะมีดังนี้ครับ 1. การจัดระเบียบร่างกายคุณนั่งหลังตรงหรือเปล่าเวลาคุณเดินท่าทางการเดินของคุณสง่าผ่าเผยหรือไม่ดูได้ดังนี้ครับเวลาเดินนะครับลองทำเรากับว่ามีเส้นได้ดึงหัวของเราให้เชิดขึ้นเล็กน้อยครับอย่าเชิดเกินนะครับเดี๋ยวมันจะผิดธรรมชาติอย่างที่สองสำหรับคุณผู้ชายหนึ่งในท่าเดินที่มีเสน่ห์คือการแกว่งไหล่เล็กน้อยครับแต่ถ้าเป็นคุณผู้หญิงจะเป็นการแกว่งสะโพกการแกว่งตรงนี้มีผลมากนะครับถึงแม้มันจะเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวของบุคลิกก็ตามการก้าวเดินที่จังหวะเขาเรียกว่าสม่ำเสมอและก็ไม่ก้าวยาวไม่ก้าวสั้นจนเกินไปนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเสน่ห์ในการสร้างบุคลิกภาพที่น่ามองและมันทำให้คุณได้เปรียบมากนะครับลองคิดภาพดูครับคุณกำลังเดินไปเจรจาธุรกิจกับคนสำคัญและคุณจัดการท่าเดินมาดีการเดินที่มันสง่านั่นแหละครับคือตัวที่จะทำให้คุณได้เปรียบมากๆในการเจรจาต่อรองอย่างที่สองการจับมือผมน่าจะเคยเล่าเรื่องนี้ไว้หลายรอบเหมือนกันนะครับการจับมือที่ดีควรจับแน่นพอประมาณแล้วก็เขย่าเล็กน้อยอย่าจับมือสองมือควรจับแค่มือเดียวครับเพราะในฝั่งตะวันตกมองว่าการจับมือสองมือคือการพยายามที่จะกุมอำนาจอีกฝ่ายซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นไปในทางลบส่วนใหญ่นะครับน่าจะเป็นทางฝั่งเอเชียบ้านเราเวลาจับมือก็จะเป็นเหมือนปลาไม่มีแรงเวลาจับมือเขาจะอ่อนซึ่งมันก็จะทำให้เราถูกตัดสินได้ว่าเราไม่จริงใจครับเห็นไหมครับมันเป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเองแต่มันสำคัญมากและก็ได้คำตอบแล้วครับทั้งคุณผู้ชายและคุณผู้หญิงควรจะจับมือที่แน่นพอประมาณทั้งคู่ครับเพราะนี่คือยุคสมัยใหม่แล้วกับอย่างต่อไปก็คือผิวหน้าเป็นต้นทุนที่สำคัญของท่านมากๆนะครับถ้าท่านดูแลผิวหน้าดีท่านก็จะมีโอกาสได้เปรียบผิวหน้าที่ผ่องใสมันบ่งบอกถึงโง่เฮงจริงไม่จริงครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหนก็จะรู้สึกได้ถึงโง่เฮงของอีกฝ่าย
ดังนั้นคุณไม่จำเป็นต้องเกิดมาสวยหรือเกิดมาหล่อครับถ้าคุณเกิดมาสวยหรือเกิดมาหล่อเป็นวาสนาที่ดีแต่คุณสามารถดูดีได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องเกิดมาหล่อหรือเกิดมาสวยอยู่ที่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำก็เท่านั้นเองอันนี้เป็นคอนเซปต์คร่าวๆนะครับถ้าหากอยากลงลึกดูได้ใน The Golden Path นะครับเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างเราพูดถึงต้นทุนมนุษย์ในด้านของบุคลิกภาพเรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับเป็นองค์ประกอบที่สำคัญมากถึงมากที่สุดเป็นพื้นฐานของทุกตัวเลยสุขภาพครับสุขภาพคือต้นทุนที่หลายครั้งมักจะถูกมองข้ามและมันก็เป็นต้นทุนที่แพงมากที่สุดในเวลาเดียวกันถ้าคนสุขภาพไม่ดีคุณไปทำงานได้ไม่เต็มร้อยคุณไปเจอคนบารมีคุณก็ตกบุคลิกภาพคุณก็ตกคุณก็ดูโทรมถ้าสุขภาพคุณย่ำแย่คุณจะทำสิ่งที่อยากทำไม่ได้คุณก็จะรู้สึกแย่รู้สึกเบื่อรู้สึกเหงาและก็ซึมเศร้าในท้ายที่สุดสุขภาพจึงเป็นต้นทุนที่สำคัญแทบจะถ้าเลือกได้อันเดียวขอให้เลือกอันนี้ครับคำถามก็คือและถ้าเราต้องการเพิ่มมูลค่าสุขภาพเพื่อที่จะยกระดับทุนมนุษย์ของเราต้องรู้อะไรสุขภาพจะมีอยู่2ส่วนครับผมจะยกมาจากหนังสือ Outlife ละกันซึ่งณเวลานี้ผมกำลังศึกษาหนังสือเล่มนี้อยู่สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องมีในด้านของสุขภาพมีอยู่2อย่างครับ1คืออยู่นานกับ2คืออยู่ดีถ้าคุณอยู่นานแต่สุขภาพย่ำแย่มากๆเลยในช่วงเวลาที่คุณอยู่นานคุณอาจจะคิดว่าไม่อยู่ดีกว่าและถ้าคุณอยู่ดีแต่คุณต้องไปไวคุณก็คงจะรู้สึกเสียดายมากๆจะเป็นอย่างไรถ้าคุณสามารถมีโอกาสที่จะอยู่นานและก็อยู่ดีได้เพียงแค่คุณเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆครับในแบบฉบับหนังสือ Outlife ของคุณปีเตอร์แอตเทียนะครับได้เล่าเอาไว้แบบนี้ครับหนึ่งในสิ่งที่สำคัญและเป็นยารักษาโรคที่คุณควรเริ่มให้เร็วที่สุดคือการออกกำลังกายครับคือถ้าเราจะต้องมาอธิบายเรื่องการออกกำลังกายแบบจริงจังมันน่าจะยาวมากแต่ผมจะสรุปสั้นๆแบบนี้แล้วกันครับการออกกำลังกายครับจะมีอยู่2ส่วนหลักๆประเภทแรกคือการคาร์ดิโอการคาร์ดิโอที่จะทำให้คุณมีอายุยืนและก็อยู่ดีคือการวัดที่ VO2 max ค่า VO2 max ครับผลจากงานวิจัยได้บอกเอาไว้ว่าคนที่มีค่า VO2 max ที่สูงจะอายุยืนแบบสัมพันธ์กันมากๆด้วยค่า VO2 max คืออะไรมันคือประสิทธิภาพการใช้ออกซิเจนเป็นหน่วยมิลลิลิตรต่อนาทีครับสมมติว่าถ้าผมเป็นคนที่มีค่า VO2 max สูงผมก็จะทำกิจกรรมหนักๆได้มากกว่าคนที่มีค่า VO2 max ต่ำนี่คือส่วนที่สำคัญในด้านของคาร์ดิโอครับเราจะดู VO2 max ของเราได้อย่างไรทุกวันนี้น่าจะมีนาฬิกาที่สามารถวัด VO2 max ของเราได้นะครับผมจำเป็นตัวเลขประมาณการไม่ได้แต่ผมจะเล่าเอาไว้แบบนี้แล้วกันครับหากคุณมีค่า VO2 max ที่สูงกว่าค่าเฉลี่ยคุณอาจจะวิ่ง5กิโลได้โดยที่ไม่หยุดเดินคุณอาจจะวิ่ง10กิโลได้คุณอาจจะเดินป่าได้คือถ้าคุณผู้ฟังท่านใดเคยเดินป่าที่เกิน2กิโลคุณจะรู้ว่ามันเหนื่อยมากโดยเฉพาะตอนที่คุณเดินขึ้นเขาคุณจะหอบทั้งที่คุณไม่ได้วิ่งซึ่งถ้าคุณมีค่า VO2 max ที่สูงมันจะเป็นตัวการันตีความยั่งยืนในชีวิตของคุณคุณจะทำอะไรได้มากกว่าคนรุ่นเดียวกันที่มี VO2 max ต่ำและถ้าคุณอยากวัด VO2 max นะครับผมบอกเลยว่ามันไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่เพราะคุณจะต้องออกกำลังกายจนถึงขั้นเฟลหรือเพิ่มแรงไปกว่านี้ไม่ได้แล้วคุณสามารถไปวัดได้ที่ฟิตเนสที่เขามีตัววัดตัวนี้นะครับหรือคุณอาจจะใช้นาฬิกาก็ได้ถ้าคุณไม่ได้ต้องการความแม่นยำขนาดนั้นอันนี้คือส่วนของการคาร์ดิโอคุณควรจะคาร์ดิโออย่างน้อยครับวันละ30นาทีผมให้หยุดได้มากสุดสัปดาห์ละ2วันนั่นหมายความว่าคุณจะต้องคาร์ดิโอ5วันต่อสัปดาห์อันนี้คือแบบคิดเร็วๆเลยนะครับการคาร์ดิโอคุณจะออกกำลังกายโซน2สลับกับการทำอินเทอร์วัลครับคือการออกกำลังกายแบบฮิต
ทำหนักแล้วก็สลับกับเบาให้หัวใจได้หยุดพักแล้วก็กลับไปหนักใหม่อินเทอร์วัลครับสัปดาห์ละครั้งก็เพียงพอแล้วส่วนที่เหลือคุณอาจจะออกกำลังกายโซน2คุณอาจจะว่ายน้ำปั่นจักรยานบางคนชอบเดินป่าบางคนชอบวิ่งคุณจะทำอะไรก็ได้ครับแต่ขอแค่พื้นฐานตัวเดียวคุณจะต้องอยู่กับกิจวัตรนั้นไปได้ทั้งชีวิตนี่คือส่วนของการดูแลสุขภาพในด้านของการออกกำลังกายในหมวดของคาร์ดิโอนะครับในหมวดที่2คือกล้ามเนื้อคุณในงานวิจัยของคุณปีเตอร์แอตเชียนะครับได้กล่าวเอาไว้แบบนี้ถ้าคุณเป็นคนที่มีกล้ามเนื้อเยอะโอกาสที่คุณเสียชีวิตจะน้อยลงมากๆครับเมตาบอลิซึมของคุณจะดีขึ้นและคุณจะอยู่นานและอยู่ดีด้วยถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่สูงถ้าพูดถึงการคาร์ดิโอครับหัวใจภายในคุณจะแข็งแรงระบบไหลเวียนเลือดคุณจะแข็งแรงคุณจะเป็นอัลไซเมอร์ได้ยากขึ้นเพราะเลือดไหลเวียนดีและถ้าคุณมีกล้ามเนื้อที่ดีกระดูกของคุณจะไม่เสื่อมลงง่ายๆคุณจะล้มแล้วเจ็บได้ยากตอนคุณอายุเยอะขึ้นเพราะส่วนใหญ่นะครับผู้สูงอายุจะเจอปัญหาหกล้มเนี่ยแหละครับเพราะกล้ามเนื้อน้อยลงและถ้าคุณมีกล้ามเนื้อเพิ่มขึ้นเมตาบอลิซึมคุณดีคุณเผาผลาญดีแล้วการเผาผลาญที่ดีนะครับมันแทบจะมีผลกับทุกส่วนเลยทั้งมะเร็งหัวใจรวมไปถึงทุกระบบของร่างกายกล้ามเนื้อของคุณมันไม่ใช่แค่การมีรูปร่างที่สวยหรือหล่อแหละครับมันคือการทำให้คุณมีชีวิตแบบอยู่นานและอยู่ดีแต่ทีนี้ส่วนที่สำคัญของกล้ามเนื้อความแข็งแรงสำคัญกว่าขนาดครับซึ่งผมจะมีเกณฑ์ให้คุณผู้ฟังสามารถเอาไปลองกับตัวเองได้ครับหากคุณอยากรู้ว่าคุณมีพละกำลังและกล้ามเนื้อที่ดีแค่ไหนเขาจะวัดจากการบีบครับคุณผู้ฟังเคยไปตรวจเรื่องของสมรรถภาพร่างกายแล้วมันจะมีสถานีหนึ่งให้คุณบีบอะไรไม่รู้ไหมครับแล้วคุณก็ต้องออกแรงบีบหนักมากทุกท่านเชื่อไหมครับการวัดความสามารถของแรงบีบมันวัดอะไรหลายอย่างในตัวเราได้มากเลยนะครับอย่างแรกเลยคือมันวัดความสามารถในการใช้แรงของแขนและกล้ามเนื้อปีกอย่างที่สองคือมันวัดความสามารถในการออกแรงกล้ามเนื้อกระตุกเร็วแค่แรงบีบนะครับหากคุณอยากรู้ว่าแรงบีบของคุณดีขนาดไหนผมจะแนะนำแบบนี้ครับหาบาร์โหนสักที่หนึ่งแล้วก็ห้อยตัวลงมาคุณควรทำได้อย่างน้อยครับสำหรับผู้ชาย2 นาทีครับคุณเชื่อไหมครับ2 นาทีนี้จะเป็น2 นาทีที่ปวดแขนมากส่วนคุณผู้หญิงครับ90 วินาทีนี่คือการวัดแรงบีบซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเช็คกล้ามเนื้อกระตุกเร็วของคุณส่วนต่อไปคือการทดสอบสมรรถภาพกล้ามเนื้อทั่วไปครับดึงข้อถ้าคุณเป็นคนที่ดึงข้อได้10 ครั้งคุณเป็นคนที่แข็งแรงเกินค่าเฉลี่ยหากคุณสามารถดันพื้นได้อย่างน้อยถ้าผู้ชาย50 ครั้งครับถ้าคุณผู้หญิงก็20 ครั้งมันอาจจะดูโหดนะครับแต่มันจะต้องโหดแบบนี้แหละครับเพื่อที่คุณจะได้อยู่นานและอยู่ดีทุนมนุษย์คุณจะได้สูงไม่จับเวลาครับคุณจะดันพื้นอย่างไรก็ได้แต่ห้ามโกงห้ามเอาขามาวางคุณจะต้องดันอย่างต่อเนื่องต่อไปคือท่าสควอตครับกล้ามเนื้อต้นขาคุณผู้ฟังลองจับกล้ามเนื้อขาของตัวเองครับนี่คือกล้ามเนื้อส่วนที่จะวัดทุกอย่างในตัวคุณได้เลยมันคือกล้ามเนื้อที่สำคัญมากครับแล้วเมื่อคุณอายุ40หรือ50ขึ้นไปกล้ามเนื้อในตัวคุณมันจะหายไปเร็วมากในช่วง10 ปีแรกมันอาจจะหายไป 10% แต่10 ปีต่อจากนั้นมันอาจจะหายไปถึง 15% การสร้างกล้ามเนื้อจึงเป็นการออมเงินและคุณควรจะออมตั้งแต่เนิ่นๆครับเห็นไหมครับถ้าคุณเอาแต่คาร์ดิโอเอาแต่วิ่งแล้วไม่มีกล้ามเนื้อเลยคุณก็จะเจอผลเสียอยู่ดีแต่ถ้าคุณมีกล้ามเนื้อเยอะแต่ไม่เคยคาร์ดิโอไม่เคยให้ระบบภายในไหลเวียนดีเลยคุณก็เจอผลเสียอยู่ดีนี่คือความสำคัญของการออกกำลังกายครับทีนี้ยังไม่จบเรื่องสุขภาพนะครับตัวที่2คือเขาเรียกว่าหน่วยกิจสุขภาพตัวแรกที่คุณจะต้องเริ่มสร้างตั้งแต่วันนี้
การนอนครับการนอนที่ดีถ้าพูดแบบเร็วๆครับคุณควรนอนให้ได้อย่างน้อย 7-8 ชั่วโมงทุกวันติดต่อกันและในช่วงเวลาที่คุณนอนควรจะเป็นการนอนที่หลับสนิทการนอนที่หลับสนิทดูได้ง่ายๆครับถ้าคุณหลับดีคุณจะฝันแต่ถ้าคุณหลับไม่ดีคุณจะไม่ฝันแถมยังตื่นมากลางดึกมากกว่า1 ครั้งด้วยนี่คือการหลับไม่ดีครับอาจจะด้วยเหตุผลต่างๆนานาเสียงหมาเห่าคุณดื่มแอลกอฮอล์ก่อนนอนคุณเสพสารเสพติดก่อนนอนมันมีผลกับการนอนแทบทั้งสิ้นครับดังนั้นการนอนคือวิชาความสำเร็จหน่วยกิจแรกที่คุณจะต้องเริ่มสร้างครับการนอนที่ดีจะทำให้คุณเห็นผลในวันรุ่งขึ้นเลยต่างจากการออกกำลังกายที่คุณจะต้องทำเป็น 2-3 เดือนถึงจะเห็นผลลัพธ์ถ้าวันนี้คุณยังนอนได้ไม่ถึง7 ชั่วโมงต่อคืนไม่ต้องคิดเรื่องอื่นหากวันนี้คุณยังมีปัญหาเรื่องการนอนไม่หลับคุณจะต้องรีบหาทางแก้อาจจะเป็นเพราะความเครียดความกังวลอันนี้ก็แก้ได้ด้วยการคลายเครียดครับคุณอาจจะทำสมาธิคุณอาจจะออกกำลังกายมันช่วยได้หมดครับอันนี้คือการนอนกับตัวที่3เชื้อเพลิงขับเคลื่อนชีวิตครับอาหาร you are what you eat คุณจะเป็นไปตามเชื้อเพลิงที่คุณรับเข้าไปเรื่องสุขภาพกับเรื่องอาหารครับถ้าหากให้เลือกมาแค่3ตัวมันก็จะมีเพียงแค่การออกกำลังกายการนอนและก็อาหารถ้าให้พูดตามตรงนะครับอาหารเป็นอะไรที่ยากที่สุดครับโดยเฉพาะในทุกวันนี้คุณมีโอกาสสูงมากที่จะเจออาหารปรุงเยอะแปรรูปเยอะหรือไม่ดีต่อสุขภาพคุณเลยคุณมีโอกาสสูงมากครับที่จะเจออาหารจำพวกนี้และคุณจะมีโอกาสสูงมากที่จะกินอาหารที่อร่อยแต่ไม่ดีต่อสุขภาพโดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณไปเที่ยวช่วงเวลาที่คุณเหนื่อยช่วงเวลาที่คุณเครียดก็มันหาง่ายเหตุผลจริงๆเป็นแบบนี้ครับยีนของมนุษย์ยังเป็นแบบเดียวกับที่บรรพบุรุษของเราเมื่อแสนปีที่แล้วมียีนของบรรพบุรุษของเราครับจะพยายามเก็บสารอาหารพวกน้ำตาลพวกฟลักโตสจากผลไม้จะเป็นอะไรที่ยีนตัวนี้ชอบมากยีนที่อยู่ในตัวเราจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับทำไมเราถึงชอบน้ำตาลทำไมเราถึงเสพติดอาหารแคลอรี่สูงได้ง่ายกว่าอาหารสุขภาพเพราะยีนของเราวิวัฒนาการไม่ทันครับยีนของเรายังรู้สึกว่าอาหารพวกนี้อาหารน้ำตาลอาหารที่แคลอรี่สูงยังจำเป็นยีนตัวนี้ปรับตัวไม่ทันเพราะในทุกวันนี้เราสามารถหาอาหารแบบนั้นได้ง่ายมากดังนั้นถ้าจะรอพึ่งยีนก็คงไม่ทันครับคุณจะต้องพึ่งตัวเองการดูแลอาหารที่ดีครับอย่างแรกคือจดครับวางแผนว่าคุณจะต้องกินอะไรบ้างใน1 วันและการที่คุณจะรู้ได้ว่าคุณจะต้องกินอะไรคุณก็จะต้องรู้ก่อนว่าปริมาณแคลอรี่ที่คุณได้รับต่อวันมันคือเท่าไหร่และมันควรจะเป็นเท่าไหร่จริงๆมีแอปพลิเคชันหลายตัวมากนะครับที่พอจะแนะนำเรื่องนี้ได้เช็คได้ง่ายๆเลยครับ BMR หรือ Basal Metabolic Rate ของคุณอยู่ที่เท่าไหร่ถ้าคุณเป็นผู้ชายก็อาจจะอยู่ที่ 1,800 1,900 หรือ 1,700 การที่จะคุมอาหารให้ดีได้นั้นคุณไม่ควรกินต่ำกว่า BMR ส่วนแรกครับแต่หลังจากนั้นคุณก็ไม่ควรกินเกิน BMR จนไปไกลจนเลยค่า TDEE เหตุผลที่ผมให้คุณผู้ฟังเช็คแค่ค่า BMR ครับเพราะทุกวันนี้ส่วนใหญ่เราจะกินกันเยอะเกินผมไม่ห่วงคนที่กินน้อยเกินครับการเพิ่มอาหารอาจจะไม่ได้ยากเพราะทุกวันนี้การลดปริมาณอาหารยากกว่าอาหารครับและที่สำคัญคือเราสามารถรู้สึกได้เลยว่าอาหารแบบไหนดีต่อสุขภาพหรือไม่ดีแต่ส่วนที่สำคัญคือการเลือกสารอาหารในทุกวันนี้เราทุกคนรู้กันดีครับว่าโปรตีนแทบจะเป็นยาวิเศษเลยซึ่งมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆครับเพราะส่วนใหญ่เราบริโภคโปรตีนไม่ถึงเท่าที่เราควรจะได้รับปริมาณโปรตีนที่เหมาะสมกับคุณนะครับก็คือน้ำหนักตัวคูณ2ยกตัวอย่างครับผมน้ำหนัก70คูณ2คือ140ผมควรได้รับโปรตีนอย่างน้อย
140 กรัมหรือถ้าให้น้อยที่สุดก็ไม่ควรต่ำกว่า100หรือถึง120การที่ผมรู้ค่านี้ครับจะทำให้ผมเป็นคนที่เข้มงวดกับอาหารการกินโดยอัตโนมัติเพราะมันวัดผลได้แต่ถ้าผมวัดผลอะไรไม่ได้เลยผมก็จะเป็นการควบคุมอาหารตามมีตามเกิดประสิทธิผลมันก็น้อยกว่านั่นเองจบเรื่องสุขภาพครับออกกำลังกายนอนและอาหารเรียงตามลำดับเลยครับคุณจะต้องทำทั้ง3อย่างครับไม่สามารถเลือกอันใดอันหนึ่งได้และเชื่อเถอะครับถ้าสุขภาพของคุณดีทุนมนุษย์ของคุณจะมีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นมหาศาลครับและถ้าสุขภาพของคุณไม่ดีทุนมนุษย์ของคุณมูลค่าก็จะตกลงเหวเหมือนกันดังนั้นดูแลสุขภาพด้วยนะครับต่อไปครับความพึงพอใจในชีวิตความสุขสงบในชีวิตของคุณนั่นเองนี่ก็เป็นอีกต้นทุนหนึ่งที่สำคัญครับความพึงพอใจในชีวิตคืออะไรมันคือความสามารถในการดำรงซึ่งความสุขสงบในตัวเองแค่นี้เลยครับเมื่อใดก็ตามที่คุณรู้สึกไม่สงบและเป็นทุกข์ก็เท่ากับว่าต้นทุนความพึงพอใจของคุณกำลังค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆคนที่มีความพึงพอใจในชีวิตครับจะมีความกระตือรือร้นมีความเอนจอยสามารถมองโลกในแง่ดีมองเห็นโอกาสในขณะที่คนที่ไม่มีความพึงพอใจในชีวิตหรือมีค่าความพึงพอใจที่ต่ำเขาจะรู้สึกว่าชีวิตมีแต่อุปสรรคมีแต่ปัญหาและหลังจากนั้นการกระทำของเขาก็จะกลายเป็นปัญหาต่อจากเดิมและทีนี้แหละครับมันจะมาในรูปแบบของความเครียดความวิตกกังวลการกล่าวโทษคนอื่นและเขาก็จะไปผลักไสทุนการเงินกับทุนสังคมโดยไม่รู้ตัวอารมณ์และความคิดของคุณคำถามก็คือทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนที่มีความพึงพอใจในชีวิตสูงขึ้นอย่างแรกเลยครับการที่คุณเพิ่มทุนมนุษย์ทุนการเงินและทุนสังคมได้ดีคุณก็จะมีความพึงพอใจในชีวิตแต่ก็ต้องยอมรับครับการจัดการอารมณ์เป็นเรื่องที่แม้แต่หมอก็ยังมองข้ามหากคุณอายุ20ปีคุณอาจจะไม่ได้เจอปัญหาสุขภาพแต่คุณอาจจะเจอปัญหาทางอารมณ์ซึ่งมาทำให้สุขภาพของคุณย่ำแย่ได้วิธีการจัดการอารมณ์ครับอย่างแรกเลยคือคุณจะต้องรู้เท่าทันตัวเองซึ่งการที่เราจะรู้เท่าทันตัวเองได้มันก็จะอิงอยู่กับความสามารถในการอยู่กับปัจจุบันของคุณคุณจะเลือกทำสมาธิคุณจะเลือกโยคะคุณจะเลือกอะไรก็ได้อ่านหนังสือก็เป็นหนึ่งในการทำสมาธิการหาอะไรสักอย่างที่ทำให้คุณสามารถจดจ่อได้คือการฝึกกล้ามเนื้อสมองครับลองสังเกตดูครับในช่วงเวลาใดที่คุณผู้ฟัง deep work หรือทำงานที่มันจะต้องใช้การโฟกัสสูงมากแล้วเมื่อคุณทำได้นานมากพอสักพักหนึ่งคุณจะรู้สึกมีความสุขแปลกๆผมได้เจอประสบการณ์นี้บ่อยมากหลังจากเขียนหนังสือเสร็จสัก30นาทีนะครับผมจะรู้สึกมีความสุขการอัดพอดแคสต์เสร็จผมก็จะรู้สึกพึงพอใจเพราะเหมือนว่าทำสิ่งสำคัญเสร็จแล้วการออกกำลังกายการนอนดีการคุมอาหารดีก็จะมีผลต่ออารมณ์ของคุณด้วยเช่นเดียวกันอย่ามองข้ามเรื่องอารมณ์นะครับและหนึ่งในการพัฒนาความพึงพอใจทางด้านอารมณ์ก็คือการเรียนรู้ให้มากขึ้นเพราะเมื่อเรามีความรู้มากขึ้นจะมียีนบางตัวที่ชอบวิวัฒนาการซึ่งเป็นธรรมชาติที่สร้างมาเมื่อยีนได้เห็นแล้วว่าเจ้านายของเรากำลังวิวัฒนาการขึ้นฮอร์โมนแห่งความสุขมันจะหลั่งออกมาครับคุณจะมีความสุขขึ้นนั่นเองและทีนี้อีกข้อหนึ่งแล้วกันครับแถมถ้าคุณมีทุนตัวนี้มูลค่าทุนมนุษย์ของคุณก็จะสูงขึ้นทันทีเลยครับสิ่งนั้นคืออะไรรู้ไหมครับการมีเป้าประสงค์ในชีวิตหรือการมีเป้าหมายชีวิตนั่นเองการมีเป้าหมายชีวิตการตั้งเป้าหมายเราจะตั้งแบบไหนก็ได้ครับเราอาจจะเคยศึกษาเรื่องนี้กันมาเยอะพอสมควรคุณจะตั้งเป็นเงินคุณจะตั้งเป็นผลลัพธ์ในชีวิตที่ต้องการคุณจะตั้งเป็นการ
ปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบอะไรก็ได้ครับแต่คนที่มีเป้าหมายย่อมได้เปรียบกว่าคนที่ไม่มีเป้าหมายอะไรเลยหากให้ผมแนะนำวิธีการตั้งเป้าหมายและยังสามารถโฟกัสระหว่างทางที่จะไปถึงเป้าหมายได้ผมจะแนะนำอยู่แค่อย่างเดียวเลยครับการเขียนแพลนเนอร์ในชีวิตการมีแพลนเนอร์ครับคือตัวกำหนดเลยว่าคุณจะรู้ตัวหรือเปล่าว่าตอนนี้คุณกำลังอยู่ในเส้นทางความสำเร็จหรือกำลังออกนอกเส้นทางขอไม่นำเสนอในรูปแบบโฆษณานะครับแต่คือผู้ร่วมงานของผมในช่วงปีที่แล้วได้สร้างเจ้าแพลนเนอร์ตัวนี้มาและขอสารภาพเลยครับเมื่อก่อนผมเป็นคนติดสมุดไม่ชอบเขียนอะไรลงในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แต่เจ้าแพลนเนอร์ตัวนี้ครับเปลี่ยนความคิดผมเพราะเห็นชัดเลยว่าพอมันออกมาในรูปแบบแพลนเนอร์แล้วมองเห็นฟังก์ชันหลายอย่างและฟังก์ชันหลายตัวคุณจะได้ใช้แน่ๆคุณจะเป็นคนที่มีการจัดการชีวิตได้ดีขึ้นทันทีเลยครับหลังจากที่คุณได้แพลนเนอร์ตัวนี้มาครับขอเวลาแค่วันเดียวคุณจะคิดแผนอะไรหลายอย่างออกมาตั้งแต่รายปีรายไตรมาสรายเดือนรายสัปดาห์และรายวันเพียงแค่แพลนเนอร์ตัวนี้ตัวเดียวครับเปลี่ยนชีวิตคุณเลยอันนี้ผมขอนำเสนอในรูปแบบคนที่ใช้เองนะครับเพราะตอนแรกผู้ร่วมงานสร้างมาผมก็คิดว่าผมไม่น่าจะได้ใช้เพราะผมชอบสมุดตอนนี้ผมจะต้องซื้อ iPad กับปากกาเพื่อที่จะเขียนแพลนเนอร์ตัวนี้ตัวเดียวครับเดี๋ยวจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับทั้งหมดที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อท่านเลยครับเอาล่ะครับนี่คือหนึ่งในวิธีการที่จะทำให้คุณเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนตั้งเป้าหมายวางแผนเขียนแพลนเนอร์หรือถ้าคุณชอบสมุดจริงๆคุณจะซื้อ To Do List ที่ผลิตมาเท่าไหร่ก็ไม่พอนะครับเดี๋ยววางไว้ที่ลิงก์ข้างล่างเช่นเดียวกันครับและนี่ก็คือการเพิ่มทุนมนุษย์ของคุณครับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพิ่มความรู้บุคลิกภาพสุขภาพของคุณความพึงพอใจในชีวิตและการรู้เป้าหมายเพียงแค่5ตัวนี้ทุนมนุษย์ของคุณสูงขึ้นกว่าค่าเฉลี่ยคนทั่วไปแน่นอนครับจบเฟสที่1ครับทีนี้เรามาดูเฟสที่2ซึ่งเป็นเฟสที่ซับซ้อนและผมเชื่อว่าผมจะสรุปให้มันง่ายที่สุด Financial Capital ครับทุนการเงินทุนการเงินครับคือทุนที่วัดเป็นมูลค่าเป็นตัวเลขได้และมีอิทธิพลกับคุณมากที่สุดในทุกวันนี้เพราะเรากำลังอยู่ในโลกทุนนิยมจริงไม่จริงครับทำอย่างไรเราถึงจะเป็นคนที่มีทุนการเงินที่สูงคำว่าทุนการเงินครับเราจะต้องมาทำความเข้าใจก่อนคำว่าทุนการเงินคำว่าเงินในที่นี้ไม่ใช่ธนบัตรไม่ใช่เหรียญไม่ใช่สกุลเงินเพียงอย่างเดียวครับแต่มันรวมไปถึงทรัพย์สินและหนี้สินด้วยเดี๋ยวจะอธิบายแบบนี้ครับหากคุณเป็นคนที่ทำธุรกิจหรือเปิดบริษัทคุณจะเข้าใจเรื่องนี้ได้ง่ายมากทรัพย์สินในบริษัทเงินสดเป็นทรัพย์สินประเภทหนึ่งครับแต่มันก็ยังมีทรัพย์สินตัวอื่นๆอีกเช่นอุปกรณ์ในบริษัทที่ดินตึกบุคลากรคุณก็จะมองเป็นทรัพย์สินก็ยังได้คุณผู้ฟังลองมองรอบตัวครับมีหลายอย่างมากนะครับที่เป็นทรัพย์สินของคุณโทรศัพท์คุณจะมองว่าเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินก็ได้ครับแต่สิ่งที่มันกำหนดว่าอะไรเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินนั้นคือทรัพย์สินจะเป็นสิ่งที่เมื่อคุณได้ครอบครองมันจะเพิ่มมูลค่าได้ในทางใดทางหนึ่งยกตัวอย่างเช่น iPad แล้วกันครับสำหรับบางคน iPad อาจจะเป็นหนี้สินเพราะซื้อมาก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจากดูซีรีส์ฆ่าเวลาในขณะที่บางคนซื้อ iPad มาและเอามาวางแผนชีวิตซึ่งการวางแผนชีวิตนั่นเองก็จะทำให้เขามีต้นทุนมนุษย์ที่สูงขึ้นเพราะเขาวางแผนได้ดีมองการไกลและใช้เวลาได้อย่างคุ้มค่า iPad นั้นก็จะกลายเป็นทรัพย์สินของเขาได้ดังนั้นครับอะไรที่จะเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินของคุณนั้นขึ้นอยู่กับมุมมองของคุณและทีนี้ผมมีคำถามครับบ้านเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินครับรถเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินครับเดี๋ยวผมเฉลยครับแต่ทีนี้เรามาดูตรงนี้กันต่อพอคุณเข้าใจนิยามของทรัพย์สิน
และหนี้สินแล้วเราก็จะเริ่มรู้แล้วครับว่าเราจะบริหารทุนการเงินของเราอย่างไรให้ดีทำยังไงก็ได้ทำให้ทรัพย์สินสูงกว่าหนี้สินทีนี้มาเจาะลึกคำว่าหนี้สินครับจริงๆแล้วหนี้สินในอีกทางหนึ่งมันก็อาจเป็นสิ่งที่สร้างมูลค่าให้กับทุนการเงินของคุณได้ครับยกตัวอย่างเช่นหากผมกู้เงินจากธนาคารมาลงทุนกับธุรกิจแล้วธุรกิจนี้เติบโตทำกำไรแล้วสามารถทำให้ผมเนี่ยมั่งคั่งขึ้นได้หนี้สินนั้นก็เรียกกันว่าหนี้ดีแต่ถ้าผมไปกู้ยืมหนี้สินบางอย่างมาแล้วไม่ได้มาสร้างมูลค่าเพิ่มอะไรเลยก็คือเอามาเปจับจ่ายใช้สอยฟุ่มเฟือยมั่วซั่วเลยหนี้นั้นก็จะเรียกว่าหนี้เสียส่วนที่สำคัญตรงนี้ที่อยากจะกล่าวก็คือคำว่าหนี้ไม่ใช่สิ่งที่คุณต้องกลัวครับหนี้เสียต่างหากคือสิ่งที่คุณควรกลัวและเดี๋ยวผมจะพาเจาะลึกตรงนี้ในส่วนต่อไปนะครับแต่หนึ่งในวิธีการพื้นฐานที่จะทำให้คุณเป็นคนที่ดูแลทุนการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพและคุณควรทำตั้งแต่วันนี้เลยครับคือการทำบันทึกรายรับรายจ่ายครับย้ำอีกครั้งนะครับทำบันทึกรายรับและรายจ่ายเพราะถ้าเราฟังแบบผิวเผินครับเราจะบันทึกส่วนใหญ่กันแค่รายจ่ายแต่ไม่ค่อยบันทึกรายรับบันทึกทั้งรายรับและรายจ่ายครับเหตุผลเป็นแบบนี้ถ้าคุณรู้รายจ่ายคุณก็จะวางแผนได้ว่าคุณควรจะประหยัดตรงไหนแล้วช่วงเวลาก่อนหน้าที่คุณรู้สึกใช้จ่ายแพงคุณใช้จ่ายไปกับเรื่องอะไรการรู้รายจ่ายมันช่วยตรงนี้ครับและทีนี้การรู้รายได้อย่างแรกเลยครับคุณรู้เลยว่าคุณเป็นคนที่มีรายได้มาจากทางไหนบ้างและอย่างที่สองที่มันสำคัญมากๆคือคุณจะไม่เสียเวลาตอนยื่นภาษีครับถ้าคุณบันทึกรายได้ตามหมวดหมู่อาจจะมีบางท่านนะครับที่ทำงานมานานแล้วแต่ยังไม่เคยยื่นภาษีเลยและผมก็เข้าใจครับยื่นด้วยนะครับเพราะสรรพากรเขาอาจจะปล่อยให้เราชะล่าใจแค่แป๊บเดียวครับตอนยื่นภาษีครับทุกวันนี้เราสามารถยื่นออนไลน์ได้และมันสำคัญมากนะครับหลายท่านที่ฟังผมอยู่ทำงานแล้วและยังไม่ได้ยื่นภาษีการยื่นภาษีเพียงแค่คุณรู้แล้วว่าคุณมีรายได้มาจากทางไหนบ้างในปีก่อนหน้าการยื่นภาษีจะเป็นเรื่องง่ายมากๆครับแต่ถ้าคุณไม่รู้เลยว่ารายได้ของคุณมาจากทางไหนบ้างตอนที่คุณยื่นภาษีคุณจะเจอหนังชีวิตเรื่องใหม่คุณจะต้องไปงมหาเอกสารคุณจะต้องไปขอหลักฐานว่าคุณได้รายได้มาจากที่คุณทำงานอยู่เท่าไหร่แล้วซึ่งมันจะเสียเวลาแล้วปวดหัวมากครับแต่ถ้าคุณบันทึกรายรับมาตั้งแต่เนิ่นๆคุณจะทำทุกอย่างได้ง่ายมากและเมื่อคุณยื่นภาษีครบตามกำหนดคุณจะใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นครับผมขอตอบแค่นี้แล้วกันอันนี้เป็นพื้นฐานนะครับทำบันทึกรายรับรายจ่ายด้วยครับอันนี้ไม่ใช่การโฆษณาแล้วกันนะครับแต่เป็นแอปพลิเคชันที่ผมใช้ทุกวันนี้ซึ่งผมเชื่อว่ามันจะช่วยยกระดับชีวิตของท่านได้ด้วยคือชื่อแอปว่ามีตังค์นะครับแอปตัวนี้ครับคุณจะใช้ฟรีหรือจะจ่ายเงินรวดเดียวตอนที่ผมจ่าย180 บาทจ่ายทีเดียวแล้วก็ใช้ทั้งชีวิตครับและเชื่อเลยครับว่าแอปพลิเคชันตัวนี้เขาจะจัดหมวดหมู่ให้ว่าคุณใช้เงินไปกับเรื่องอะไรลองหาโหลดดูนะครับแอปตัวนี้ไม่ใช่การโฆษณานะครับอันนี้ผมใช้จริงต่อไปเป็นหลัก3ข้อในการเพิ่มทุนการเงินของคุณคุณผู้ฟังอยากมีเงินเยอะไหมครับใครๆก็อยากจริงไหมครับมีหลักแค่3ข้อครับ3ข้อพอเลยครับแต่ง่ายไม่ง่ายค่อยว่ากันนะครับข้อที่1เพิ่มรายได้ข้อที่2ลดรายจ่ายและข้อที่3เพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนมาดูตัวแรกครับเพิ่มรายได้ถ้าอยากมีรายได้ต้องทำอะไรครับทำงานและถ้าคุณอยากมีรายได้จากงานที่คุณทำสูงขึ้นคุณจะต้องเพิ่มทุนอะไรครับทุนมนุษย์คุณจะต้องเพิ่มความรู้ความเชี่ยวชาญเพิ่มบุคลิกภาพดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีเพื่อที่คุณจะทำงานได้ดีและเมื่อคุณมีความคิดที่ชาญฉลาดมากขึ้นคุณก็จะได้ทำงานที่คนส่วนน้อยทำได้แล้วงานไหนก็ตามที่มีแค่คนส่วนน้อยทำได้มูลค่าของมันก็ยิ่งสูง supply demand นั่นเองนี่คือการเพิ่มรายได้ที่เร็วที่สุดครับ
คือการเพิ่มทุนมนุษย์เพื่อที่จะทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นอย่างที่สองคือการลดรายจ่ายใช่ครับคุณจะลดรายจ่ายได้ก็ต่อเมื่อคุณรู้ว่าคุณจ่ายไปกับเรื่องอะไรและการที่คุณจะรู้ได้นั้นคุณก็ควรจดบันทึกรายรับรายจ่ายนั่นเองการลดรายจ่ายครับคือการเพิ่มส่วนต่างของเงินออมที่เร็วที่สุดการที่คุณจะเพิ่มรายได้คุณอาจจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งแต่การลดรายจ่ายคุณสามารถทำได้เลยวันนี้จะไปซื้อข้าวนอกบ้านซื้อประหยัดลงหน่อยก็ได้แทนที่จะไปกินภัตตาคารกินข้าวแกงข้างทางก็ได้รายจ่ายลดลงทันทีเลยเห็นไหมครับเสื้อผ้าที่อยู่ในตู้ของคุณมันน่าจะมีหลายตัวที่ซื้อมาแล้วไม่ค่อยได้ใส่ใช่ไหมครับคุณผู้หญิงการลดรายจ่ายตรงนั้นได้ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถ้าทำได้ก็จะดีครับถ้าคุณผู้ชายก็อาจจะเป็นรถของคุณอาจจะเป็นแกดเจ็ตของคุณหรืออะไรต่างๆนานาที่มักจะเป็นของเล่นของพวกเรามันก็เป็นรายจ่ายที่ลดได้ครับทีนี้ส่วนที่3ซึ่งเป็นส่วนที่ซับซ้อนที่สุดคือการเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนคิดง่ายๆแบบนี้ครับถ้าคุณเพิ่มรายได้ตัวเองได้แล้วคุณก็จะมีเงินมากขึ้นและถ้าคุณลดรายจ่ายตัวเองได้ด้วยช่องว่างนั้นก็จะเรียกกันว่าเงินออมคุณก็จะมีเงินออมสูงขึ้นซึ่งพอคุณมีเงินออมสูงขึ้นตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวชี้วัดว่าคุณจะบริหารความมั่งคั่งของตัวเองอย่างไรแน่นอนคุณก็จะเริ่มมองหาการลงทุนคุณจะเริ่มเอาเงินตัวนี้ไปทำคุณประโยชน์บางอย่างที่จะทำให้คุณได้ต้นกล้าที่ทำเงินให้คุณอีกครั้งหนึ่งคุณจะเลือกลงทุนอะไรก็ได้ครับแต่คำแนะนำแบบนี้ครับหากคุณอายุยังน้อยคุณก็จะรับความเสี่ยงได้มากคุณก็ควรลงทุนในสิ่งที่มันเสี่ยงขึ้นมาหน่อยอาจจะเป็นหุ้นอาจจะเป็นคริปโตเคอเรนซีที่คุณควรทำการบ้านดีๆนะครับไม่ได้แนะนำการลงทุนนะครับหรืออย่างน้อยคุณก็ควรจะรู้ถึงหน่วยการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนมากกว่า 7% อะไรที่มันเกิน 7% มันจะเริ่มมีความเสี่ยงครับเพราะคุณรับความเสี่ยงได้แต่ถ้าคุณเป็นคนที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยคุณก็จะเริ่มมองหาความมั่นคงระดับหนึ่งแล้วคุณอาจจะเริ่มมองหาหุ้นที่ปันผลอย่างต่อเนื่องมาอย่างน้อย5ปีคุณอาจจะเริ่มลงทุนในพันธบัตรหรืออะไรก็ตามที่คุณรู้สึกว่ามันมั่นคงนะครับแต่แน่นอนครับความเสี่ยงน้อยผลตอบแทนก็น้อยแต่มันทำให้คุณสบายใจนั่นเองและทีนี้ในช่วงเวลานี้เรากำลังพัฒนาโปรเจกต์หนึ่งนะครับในตอนที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่ไม่แน่ใจว่าตอนที่คลิปลงโปรเจกต์นี้จะเสร็จหรือยังมันคือ Financial Discipline Planner ครับ3หลักการที่ผมพูดมาการเพิ่มรายได้การลดรายจ่ายการเพิ่มผลตอบแทนจากการลงทุนคือสิ่งที่คุณจะสามารถทำplanning ของตัวเองได้ในโปรเจกต์ที่เรากำลังสร้างขึ้นครับซึ่งเป็น planner อีกรูปแบบหนึ่งครับแต่จะเจาะลึกเรื่องการเงินโดยเฉพาะคุณจะมองเห็นเลยว่ากราฟเดือนนี้รายได้ของคุณกับรายจ่ายของคุณอันไหนสูงกว่ากันแล้วช่องว่างระหว่างนั้นเยอะหรือน้อยและที่สำคัญคุณมีผลตอบแทนจากการลงทุนเพิ่มสูงขึ้นบ้างหรือไม่ถ้าคุณสามารถตรวจเช็คได้ทุกเดือนมันจะเป็นอย่างไรครับซึ่งแน่นอนครับเดี๋ยวเรามีกราฟให้คุณคอย track ทุกๆเดือนเลยและคุณสามารถวางแผนการเงินได้ตลอดทั้งปีเป็นรายไตรมาสแล้วย่อลงมาเป็นรายเดือนรวมไปถึงการตรวจเช็คสุขภาพทางการเงินของคุณเป็นรายสัปดาห์ทั้งหมดนี้อยู่ใน Financial Discipline Planner ครับและเชื่อว่าจะเป็นอีกตัวสำคัญตัวหนึ่งเลยที่จะยกระดับทุนการเงินของคุณเอาล่ะครับมาต่อกันที่เรื่องของการลงทุนกันต่อตอบคำถามครับบ้านเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินคำตอบคือขึ้นอยู่กับมุมมองและสถานการณ์ครับหากผมซื้อบ้านมาและผมอยู่เองและผมก็จะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าทุกเดือนและมันไม่ได้สร้างผลตอบแทนอะไรให้ผมเลยผมก็อาจจะมองว่าบ้านนี้เป็นหนี้สินแต่ในทางตรงกันข้ามผมซื้อบ้านมาเหมือนเดิมเลยครับผมอยู่เองด้วยและผมก็รู้ครับว่าบ้านหลังนี้ถ้าครบ5ปีราคามันจะเพิ่มสูงขึ้นมากๆสูงถึงขนาด2เท่าเลยเพราะผมเห็นแล้วว่าที่ดินตรงนี้มันยังอยู่แค่เฟส2เดี๋ยวเฟสต่อไปจะมีการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มอีก
ผมก็เลยอยู่บ้านนี้แค่5ปีครบ5ปีปุ๊บผมตัดสินใจขายบ้านนี้ก็จะเป็นทรัพย์สินของผมครับเห็นไหมครับมันอยู่ที่มุมมองครับระหว่าง5ปีนั้นผมอาจจะอยู่บ้านผมอาจจะจ่ายเงินเป็นค่าเช่าก็จริงแต่เมื่อครบ5ปีผมขายแล้วผมได้กำไรต่างจากตัวผมตอนแรกที่อยู่อย่างเดียวไม่ได้คิดเรื่องผลกำไรอะไรความแตกต่างมันขึ้นอยู่กับมุมมองของเราแทบทั้งสิ้นครับอันนี้คือบ้าน2คือรถรถครับถ้าผมซื้อมาแล้วผมขับไปเที่ยวอย่างเดียวไม่ได้ทำให้ผมมีมูลค่าเพิ่มอะไรรถก็อาจจะเป็นหนี้สินตามมุมมองของผมแต่ถ้าผมซื้อรถมาโหแล้วผมทำธุรกิจผมเดินทางบ่อยมากติดต่อเจรจาไปบรรยายไปสัมมนาไปบริษัทคู่ค้ารถก็จะไม่ใช่หนี้สินแล้วครับในมุมมองของผมจะเริ่มเป็นทรัพย์สินเพราะถ้าผมไม่มีรถผมดำเนินธุรกิจยากมากและถ้าผมดำเนินธุรกิจได้ไม่สะดวกธุรกิจของผมก็จะเติบโตได้ช้ารถจึงเป็นทรัพย์สินในมุมมองของผมทีนี้แหละครับมีแค่คุณผู้ฟังที่จะรู้ว่าอะไรเป็นทรัพย์สินหรือหนี้สินไมโครโฟนตัวนี้ครับถ้าผมซื้อมาแล้วเอามาคุยสนุกอย่างเดียวไม่ได้ทำพอดแคสต์อะไรไมค์ตัวนี้ก็อาจจะเป็นเพียงแค่หนี้สินตัวหนึ่งแต่ถ้าผมเอามาทำพอดแคสต์ผมสามารถสร้างอิทธิพลเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้และที่สำคัญทำให้องค์กร The Library Learn เติบโตขึ้นได้ด้วยไมค์ตัวนี้ก็เป็นทรัพย์สินในมุมมองของผมเห็นไหมครับมันเรียบง่ายแค่นี้เองครับอยู่ที่มุมมองของคุณแต่คำแนะนำในการลงทุนนะครับคุณผู้ฟังจะเลือกลงทุนกับอะไรก็ได้ครับหุ้นอสังหาตัวเองหรือแม้แต่หุ้นที่มันมีความผันผวนสกุลเงินที่มันมีความผันผวนคุณจะเลือกอะไรก็ได้แต่อย่าลงทุนในสิ่งที่ทำให้คุณนอนไม่หลับเพราะการทำแบบนั้นคือการที่คุณกำลังเอาทุนมนุษย์มาแลกกับทุนการเงินซึ่งมันไม่คุ้มครับเราควรเอาทุนการเงินไปสร้างทุนมนุษย์ครับกับส่วนที่สำคัญคืออะไรรู้ไหมครับจริงๆแล้วเราทุกคนพอจะมองได้ครับว่าอะไรคือหนี้สินอะไรคือทรัพย์สินเราทุกคนพอจะรู้แต่ส่วนที่ยากคือการจัดการนิสัยของเราเองต่างหากบางครั้งเรามักจะชอบเอาเงินสดของเราไปซื้อหนี้สินทั้งที่ลึกๆก็รู้ว่าการซื้อทรัพย์สินนั้นดีกว่าหนี้สินคืออะไรก็ตามที่คุณจ่ายไปแล้วไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มนะครับแต่ถ้าคุณเอาเงินไปจ่ายทรัพย์สินมากกว่าหนี้สินคุณก็จะมีทุนการเงินที่สูงกว่าในระยะยาวเหมือนที่คุณโรเบิร์ต คิโยซากิได้กล่าวครับหลักการง่ายๆเลยในการที่จะทำให้คุณเป็นคนรวยเอาเงินไปซื้อทรัพย์สินอย่าไปซื้อหนี้สินจริงๆแล้วเรารู้ครับแต่ที่มันทำได้ยากก็เป็นเพราะนิสัยของเราอยากได้ความสุขระยะสั้นเพราะสิ่งของมันต้องมีซื้อมาแล้วมีความสุขเลยในขณะที่ทรัพย์สินลงทุนไปก่อนจะได้มาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้มันเป็นการอดเปรี้ยวไว้กินหวานซึ่งยีนบางตัวของเรามันไม่ค่อยชอบครับชอบความสุขระยะสั้นเราจึงจะต้องมาฝึกนิสัยเราต้องพึ่งนิสัยของเรามากกว่ายีนภายในของเรานั่นเองย้ำอีกครั้งนะครับมองหาทรัพย์สินอะไรที่ทำให้คุณมีมูลค่าทางการเงินที่สูงขึ้นมีทุนมนุษย์ที่สูงขึ้นมีทุนสังคมที่สูงขึ้นมันก็คือทรัพย์สินได้ทั้งหมดครับเอาล่ะครับเรามาพูดถึงการเป็นหนี้กันต่อพอคุณเรียนรู้เรื่องการลงทุนอีกจุดหนึ่งคุณจะเริ่มมองเห็นความเชื่อบางอย่างที่มันเก่าไปแล้วคุณจะเริ่มมองเห็นคุณประโยชน์ของการเป็นหนี้ในบางแง่มุมเราเลยจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับเพราะการที่คุณจะมีทุนการเงินที่สูงได้นั้นคุณจะต้องไม่กลัวหนี้โดยไร้เหตุผลหนี้สินครับคือทุนการเงินที่คุณได้มาจากการกู้ยืมครับนั่นคือหนี้สินและคุณอาจจะต้องจ่ายออกไปเป็นดอกเบี้ยแต่ครับเราอาจจะเคยได้ยินกันตอนเด็กๆอย่าเป็นหนี้อย่าเป็นหนี้และอย่าเป็นหนี้แต่ทีนี้ผมลองให้เราวางฟิลเตอร์เดิมทิ้งไปก่อนครับวางความเชื่อเดิมทิ้งไปก่อนผมก็จะวางด้วย
การเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องแย่ครับเดี๋ยวผมจะเอาประสบการณ์ตัวเองมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับการเป็นหนี้ไม่ใช่เรื่องแย่เลยหากคุณทำการบ้านมาดีในการกู้ยืมเพื่อไปซื้อทรัพย์สินครับแต่การเป็นหนี้จะเป็นเรื่องแย่ทันทีถ้าคุณนอกจากจะไม่ทำการบ้านแล้วคุณไปกู้ยืมแล้วไปซื้อหนี้สินหรือคุณไปกู้ยืมแล้วไปซื้อทรัพย์สินที่คุณไม่รู้จักและคุณก็ขาดทุนเพราะคุณไม่ได้ทำการบ้านมาการเป็นหนี้นั้นอาจจะไม่ได้ดีซะทีเดียวมันจะดีได้ก็ต่อเมื่อคุณโชคดีที่ไปลงทุนกับสิ่งที่คุณไม่รู้จักแล้วคุณก็ดันได้กำไรแน่นอนคุณคงไม่อยากจะพึ่งโชคชะตาสักเท่าไหร่ใช่ไหมครับในการลงทุนประมาณนี้หากคุณทำการบ้านมาดีและเอาหนี้สินนั้นไปซื้อทรัพย์สินคุณจะได้ผลตอบแทนกลับมาและคุณควรได้ผลตอบแทนแซงอัตราดอกเบี้ยที่คุณกู้ยืมมานะครับทีนี้ผมจะเล่าประสบการณ์ของผมให้ฟังแล้วกันครับผมจะมีชุดความคิดหนึ่งซึ่งได้ศึกษามาในเรื่องของการกู้ยืมคุณผู้ฟังพูดตามผมครับ leverage leverage ครับแปลได้อีกอย่างคือคานงัดสมมติว่าคุณอยากจะลงทุนอะไรสักอย่างคุณมีเงิน100ผลการตอบแทนของการลงทุนนี้คือ 7% คุณเอาเงินลงไป100บาทครบ1ปีคุณจะได้ปันผลมา7บาทคุณก็จะมีความมั่งคั่งเพิ่มขึ้นมาเป็น107บาทจาก100บาทและทีนี้จะเป็นอย่างไรหากคุณอาจจะมีเงินแค่100แหละแต่คุณไปกู้ยืมใครสักคนได้อีก1ล้าน1ล้านที่คุณยืมมาจะกลายเป็น leverage ที่ทำให้คุณได้คานงัดมาอีก 7% กระบวนการมันเร็วขึ้นแต่แน่นอนมันมีความเสี่ยงและคุณก็อาจจะต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มขึ้นจากที่คุณใช้แค่เงิน100บาทก้อนเดียวคุณอาจไม่ต้องรับความเสี่ยงอะไรแต่มันก็โตช้าเหลือเกินแต่ถ้าคุณใช้ leverage เป็นนี่แหละครับมันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จทางทุนการเงินถ้าคุณทำการบ้านมาดีพอ leverage นี่แหละครับคือความหมายของมันมันก็คือการกู้ยืมเงินหรือทุนบางส่วนเพื่อที่จะเพิ่มกระบวนการสร้างผลตอบแทนหรือเพิ่มปริมาณการที่คุณกู้ยืมหนี้สินที่ดีมาใช้ในการลงทุนมันคือการเพิ่ม leverage แต่ครับแต่หากการลงทุนนั้นให้ผลตอบแทนที่คุณพึงพอใจและคุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องกู้ก็ได้คุณก็ควรใช้ความรู้และเวลาก่อนเพื่อที่คุณจะได้มีความเชี่ยวชาญมากพอแล้วจะกู้หรือไม่กู้ค่อยคิดทีหลังก็ได้ครับเพราะการกู้ยืมมันก็ทำให้คุณต้องแลกมาด้วยความเครียดหรือต้องแลกมาด้วยความคิดที่มันซับซ้อนมากขึ้นเพราะคุณจะต้องบริหารจัดการ leverage มากขึ้นนั่นเองอีกครั้งหนึ่งนะครับหากการลงทุนนั้นคุณพึงพอใจกับมันและคุณรู้ว่าไม่จำเป็นต้องกู้ก็ไม่ต้องกู้ครับอยู่ที่ความพึงพอใจของคุณต่อไปครับพอคุณผู้ฟังฟังมาถึงตรงนี้คุณอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่ามันมีความเชื่อทางการเงินหลายตัวมากที่เราเคยถูกสอนมาแล้วมันก็อาจจะใช้ได้แค่บางบริบทแต่บางบริบทมันอาจจะใช้ไม่ได้แล้วความเชื่อทางการเงินของสังคมครับบางอย่างก็ใช้ได้ดีแต่บางอย่างก็อาจใช้ไม่ได้เมื่อบริบทเปลี่ยนเช่นซื้อบ้านก่อนซื้อรถมันอาจจะเคยดีในยุคก่อนแต่ทุกวันนี้มันอาจจะไม่ได้ดีเลยถ้าคุณเป็นคนที่อยากจะทำธุรกิจหรือทำสตาร์ทอัพที่คุณรู้แน่ๆว่าคุณจะต้องเปลี่ยนสถานที่ทำงานบ่อยคุณอาจจะต้องย้ายบริษัทเมื่อบริษัทโตการมีบ้านอาจจะกลายเป็นภาระของคุณทันทีโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าราคามันตกครับผมอาจจะบอกว่าถ้าผมอยากจะทำธุรกิจผมจะรีบซื้อรถก่อนซื้อบ้านแต่ผมเป็นคนลงทุนในอสังหานะครับเห็นไหมครับกลยุทธ์ของเรามันแตกต่างกันแต่จริงๆเป็นแบบนี้ครับเรามาพูดถึงเรื่องรถกับบ้านก่อนหากอยู่ดีๆคุณเพิ่งรู้ตัวว่าอยากจะเปิดบริษัททำธุรกิจในปีถัดไปการมีบ้านจะทำให้คุณเสียเปรียบอย่างแรกเลยคือ 1. คุณติดพันภาระหนี้สินแล้วคุณทำอะไรไม่ได้นอกจากที่จะขายหรือปล่อยเช่าถ้าบ้านของคุณปล่อยเช่าได้ง่ายหรือปล่อยขายได้ง่ายมันก็เป็นเรื่องที่ดีครับแต่ถ้ามันปล่อยเช่าหรือปล่อยขายได้ยาก
คุณจะต้องแบกรับภาระนั้นแล้วมันจะกลายเป็นภาระหนักมากหากมันทำให้คุณมีความขัดสนทางด้านการเงินในระหว่างนั้นแล้วพอคุณรู้แล้วว่าคุณจะทำธุรกิจโอ้คุณไม่มีรถคุณมีแต่บ้านทีนี้ถ้าคุณจะซื้อรถคุณก็ลำบากอีกเพราะทุนของคุณไปจมอยู่กับบ้านทีนี้แหละครับคุณก็จะเจอความเสียเปรียบบางอย่างซึ่งถามว่าแก้ได้หรือไม่แก้ได้ครับก็อาจจะขายหรือปล่อยเช่าหรือถ้าคุณมีเงินสดเยอะพออยู่แล้วคุณก็อาจจะเขาเรียกว่ามีสายป่านยาวทำอะไรได้ง่ายขึ้นหน่อยก็ซื้อรถแล้วก็ไปทำธุรกิจในตัวเมืองแล้วบ้านนี้ก็รอไปก่อนจนกว่าจะมีคนมาเช่าหรือมาซื้อมันมีกลยุทธ์อยู่ครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามแม้แต่เรื่องของความเชื่อที่ว่าซื้อบ้านก่อนซื้อรถก็อาจจะผิดได้ถ้าสถานการณ์และบริบทหรือเป้าหมายของคุณเปลี่ยนดังนั้นคุณคือคนเดียวครับที่รู้ว่าแนวคิดทางการเงินแบบไหนเหมาะกับตัวเองบางแนวความคิดที่ว่าใช้ให้หมดไปก่อนฟุ่มเฟือยไปก่อนเพราะของมันต้องมีคุณอาจจะเชื่อแนวความคิดนี้ไปก่อนก็ได้ครับแต่คุณก็จะรู้ภายหลังว่าคุณก็จะขัดสนแล้วคุณก็จะรีบเปลี่ยนความเชื่อของตัวเองทันทีเพราะมิฉะนั้นคุณจะถังแตกไปทั้งปีมีแค่คุณครับที่ต้องเรียนรู้แนวความคิดที่ถูกต้องสำหรับตัวเองดังนั้นการลงทุนคือสิ่งที่ต้องใช้เวลาในการศึกษาการประหยัดการเพิ่มรายได้ในการทำงานเป็นทางเลือกที่ดีแต่มันอาจจะทำให้คุณรวยได้ช้าหากเทียบกับการเพิ่มขีดความสามารถในการเอาเงินไปลงทุนโอเคนะครับนี่น่าจะเป็นแนวทางทางการเงินที่ซับซ้อนที่สุดตั้งแต่ผมพูดมานะครับต่อไปครับเป้าหมายของเราคือการเพิ่มทุนทางการเงินสิ่งนี้สำคัญมากครับระวังการเอาเวลาไปแลกเงินแน่นอนครับเวลาคุณทำงานคุณต้องเอาเวลาของคุณ9 to 5ไปแลกกับผลตอบแทนคุณอาจจะต้องทำแบบนี้ในช่วงแรกเริ่มของชีวิตครับและเป็นสิ่งที่คุณควรทำด้วยแต่หลังจากนั้นคุณจะต้องเริ่มเปลี่ยนสมการครับคุณจะต้องเรียนรู้การเอาเงินไปแลกเปลี่ยนกับเวลาเอาเงินซื้อเวลานั่นเองเชื่อไหมครับคุณผู้ฟังคุณพัฒนาตัวเองมาเรื่อยๆคุณทำงานด้วยความฉลาดมากขึ้นคุณเพิ่มขีดความสามารถของตัวเองคุณจะมีตำแหน่งคุณจะมีความรับผิดชอบที่มันสูงขึ้นและเวลาของคุณจะมีมูลค่าสูงขึ้นมากๆเมื่อถึงจุดนี้แหละครับหากคุณเอาเวลาไปแลกเงินคุณจะกลายเป็นคนที่ทำงานไม่คุ้มเงินเดือนครับผมชอบประโยคนี้มากผมจะยกตัวอย่างจากตัวผมเองนะครับอย่างตอนนี้ผมดำรงฐานะประธานเจ้าหน้าที่บริหารหรือ CEO สิ่งที่ผมควรทำคือการใช้หัวมากกว่าใช้มือเมื่อใดก็ตามที่ผมทำงานและผมใช้มือมากกว่าใช้หัวผมกำลังทำงานไม่คุ้มเงินเดือนครับใช้มือกับใช้หัวต่างกันอย่างไรสมมติอัดคลิปแล้วกันครับถ้าผมเอาเวลาของผมมานั่งตัดต่อคลิปเองทั้งที่ผมสามารถใช้ความคิดในการจ้างบุคลากรเพิ่มแล้วก็พัฒนาบุคลากรหากผมยังมานั่งตัดต่อเองแสดงว่าผมทำงานไม่คุ้มเงินเดือนครับในช่วงแรกผมอาจจะต้องตัดต่อเองก่อนแต่เมื่อถึงช่วงหนึ่งที่บริษัทเติบโตแล้วเป็นบริษัทแล้วต้องมีบัญชีต้องมี HR แล้วผมไม่ควรทำเองเพราะไม่ฉะนั้นผมจะทำงานไม่คุ้มเงินเดือนเพราะเวลาของผมมีมูลค่าที่สูงและเมื่อถึงจุดหนึ่งเชื่อเลยครับคุณผู้ฟังจะมีมูลค่าเวลาที่สูงขึ้นแน่ๆถ้าคุณไม่หยุดพัฒนาตัวเองคุณประสบความสำเร็จมากขึ้นจงเรียนรู้ที่จะเอาเงินไปซื้อเวลาครับง่ายๆแค่นี้กับต่อไปคือการหาโค้ชที่คอยชี้นำคุณได้การจ้างบริการที่ช่วยให้คุณประหยัดเวลาเช่นจ้างแม่บ้านจ้างเซอร์วิสต่างๆที่จะทำให้คุณไม่ต้องมาปวดหัวชีวิตประจำวันนะครับนั่นก็คือหนึ่งในวิธีการเอาเงินไปซื้อเวลาการมีโค้ชที่คอยชี้นำคุณโค้ชฟิตเนสโค้ชทางความคิดโค้ชทางธุรกิจที่ปรึกษาคอนซัลท์ก็จะทำให้คุณประหยัดเวลาซึ่งสารภาพตามตรงเลยนะครับข้อนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอาจจะยังทำได้ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรซึ่งผมก็กำลังฝึกอยู่นั่นเองเอาล่ะครับจบเรื่องของทุนการเงิน
ทีนี้ข้อสุดท้ายของทุนการเงินแล้วกันครับขอแถมให้เมื่อคุณมีเงินแล้วระวังว่าจะกลายเป็นมดสุดขี้เหนียวมันมีที่มาที่ไปจากนิทานเรื่องหนึ่งครับมดกับตั๊กแตนมีทรัพย์สินเหมือนกันแต่ใช้ต่างกันสุดขั้วมดมันทำงานหนักทุกๆครั้งที่มันได้ทรัพย์สินมามันจะเก็บหอมรอมริบในขณะที่ตั๊กแตนเมื่อได้มาปุ๊บก็ใช้จ่ายยับเลยแน่นอนว่าในท้ายที่สุดตั๊กแตนตัวนี้ก็ถังแตกแล้วก็ตายแต่มดตัวนี้ร่ำรวยมั่งคั่งแล้วก็ตายแต่ปัญหาคือเจ้ามดมันไม่เคยได้เอาความมั่งคั่งของมันทำให้ตัวเองมีความสุขเลยมันทำงานหนักหน้านิ้วคิ้วขมวดมาทั้งชีวิตโดยที่ไม่เคยมีความสุขกับทรัพย์สินของมันผมเชื่อว่าคุณก็ไม่ได้อยากเป็นมดและคุณก็ไม่ได้อยากเป็นตั๊กแตนแต่ส่วนใหญ่เมื่อคุณมีทุนการเงินสูงขึ้นคุณจะกลายเป็นมดระวังสิ่งนี้ให้ดีครับการเงินบางส่วนไปเที่ยวไปช้อปปิ้งบ้างแต่ก็อย่าสุดโต่งจนคุณเผลอไปเป็นตั๊กแตนนะครับเอาละครับนี่คือเรื่องของทุนการเงิน financial capital ถ้าคุณมีทุนมนุษย์ที่ดีเดี๋ยวหลังจากนั้นคุณน่าจะมีทุนการเงินที่สูงขึ้นมาตามไปด้วยแล้วถ้าคุณรู้วิธีจัดการเพิ่มมูลค่าทุนการเงินคุณก็เริ่มประสบความสำเร็จเกิน 50% แล้วครับจริงๆแล้วเกิน 70% ด้วยซ้ำต่อไปครับเฟสที่3 social capital ทุนสังคมทุนสังคมเป็นอย่างไรแล้วเราจะเพิ่มมูลค่าของทุนสังคมยังไงได้บ้างทุนสังคมครับก็คือคนในชีวิตของคุณนั่นคือทุนสังคมถ้าเพื่อนคุณดีครอบครัวคุณดีคู่รักคุณดีแสดงว่าทุนสังคมของคุณก็อาจจะสูงระดับหนึ่งและถ้าเพื่อนของคุณครอบครัวของคุณคู่รักของคุณทำให้คุณได้พัฒนาตัวเองไปด้วยแสดงว่าทุนสังคมของคุณมีมูลค่าสูงมากเลยทีนี้เราก็จะมาอิงอยู่กับเรื่องของการเลือกคนคบเพราะทุนสังคมของคุณถูกสร้างขึ้นจากช่วงเวลานี้ครับคุณไม่ได้เลือกเพื่อนคบครับเพราะเพื่อนก็เลือกคุณด้วยเคยได้ยินสุภาษิตที่ว่าปรบมือข้างเดียวไม่ดังได้ไหมครับเพื่อนของคุณที่คุณคบอยู่นั้นก็คือภาพสะท้อนตัวตนของคุณหากคุณรู้สึกว่าเพื่อนของคุณไม่ค่อยมีคุณภาพมันก็หมายความแบบเดียวกันว่าตัวคุณก็มีคุณภาพคล้ายๆกับเพื่อนคุณนั่นเองคุณจะเป็นไปตามเพื่อนหรือคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุดคุณจะคบหากับคนที่ศีลเสมอกันเคยได้ยินคำนี้ไหมครับดังนั้นคำถามที่เราต้องถามตัวเองด้วยความจริงใจเลยเรากำลังใช้เวลาอยู่กับเพื่อนแบบไหนครับตอนนี้คุณผู้ฟังครับคุณใช้เวลาอยู่กับเพื่อนแบบไหนครับเพื่อนที่คนคบอยู่ทุกวันนี้ใช่คนในแบบที่คุณอยากจะเป็นหรือเปล่าวันๆพวกเขาพูดในเรื่องที่พัฒนาหรือเรื่องที่ไร้สาระกิจกรรมที่พวกเขาทำเป็นสิ่งที่มีพัฒนาการออกกำลังกายอ่านหนังสือคุยกันเรื่องการพัฒนาตัวเองหรือกิจกรรมของพวกเขามันเป็นการใช้ชีวิตไปวันๆไม่ได้มีแก่นสารอะไรเลยข่าวร้ายและข่าวดีครับเพื่อนของคุณในโลกกายภาพอาจจะวัดคุณได้ระดับหนึ่งแต่ทุกวันนี้คุณสามารถมีเพื่อนในอีกมิติหนึ่งซึ่งสำคัญกับคุณพอๆกับเพื่อนในโลกกายภาพเลยก็คือเพื่อนในโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อนในโซเชียลมีเดียสื่อที่คุณเสพนั่นเองครับอย่างตอนนี้ผมก็เป็นเพื่อนอีกคนหนึ่งของคุณนะครับถ้าคุณยอมรับถ้าคุณยอมรับผมเป็นเพื่อนนะครับถ้าคุณใช้เวลากับผมด้วยมากๆเข้าคุณฟังคลิปบ่อยความคิดของคุณอาจจะเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางใหม่ๆเพราะคุณกำลังได้เพื่อนใหม่ซึ่งเพื่อนคนนั้นก็คือผมเองกับทีมงาน The Library เห็นไหมครับข่าวดีคือคุณสามารถเพิ่มมูลค่า
ทุนทางสังคมของคุณได้ข่าวร้ายก็คือถ้าคุณใช้เวลาไปกับเพื่อนที่ไม่ดีทั้งในโลกกายภาพและในโลกอินเทอร์เน็ตคุณอาจจะเสพสื่อที่ดราม่าเอาแต่เกาะกินกับข่าวร้ายนั่นแหละครับก็คือตัวตนของคุณที่คุณใช้เวลากับเพื่อนของคุณคุณอยากมีเพื่อนแบบไหนครับคุณผู้ฟังเอาละครับคุณไม่ได้แค่เลือกเพื่อนคบเพื่อนก็เลือกคบคุณด้วยอย่างที่สองคือคุณผู้ฟังอยากดึงดูดเพื่อนหรือคนแบบไหนเข้ามาในชีวิตครับให้คิดเร็วๆเลยอยากดึงดูดคนที่ดีให้กำลังใจสามัคคีกับเราจริงใจกับเราเราเชื่อใจเขาได้แล้วที่สำคัญคือสามารถทำให้เราพัฒนาตัวเองได้ด้วยคุณอยากดึงดูดเพื่อนแบบนั้นมาใช่ไหมครับผมเชื่อว่าใช่แต่ทีนี้ถ้าอยากให้ตอบตรงๆเลยนะครับคุณจะดึงดูดคนที่มีความคิดคล้ายๆคุณเข้ามาหากคุณอยากดึงดูดคนที่ดีมีความคิดก้าวหน้าคุณจะต้องเป็นคนนั้นก่อนครับซึ่งการที่คุณจะเป็นคนแบบนั้นได้คุณก็จะต้องเพิ่มทุนอะไรครับทุนอะไรครับทุนมนุษย์ถ้าทุนมนุษย์ของคุณดีคุณมีความคิดมั่งคั่งก้าวหน้าพัฒนาตัวเองอ่านหนังสือเดือนละ 2-3 เล่มหรือถ้า10 เล่มไปเลยก็ดีครับความคิดของคุณก็จะเริ่มก้าวหน้ามากขึ้นพอความคิดคุณเปลี่ยนคุณจะดึงดูดคนเปลี่ยนไปครับคุณจะดึงดูดคนอีกแบบหนึ่งมาเลยเพราะทุนมนุษย์คุณเปลี่ยนดังนั้นตอบสั้นๆครับคุณจะไม่มีทางดึงดูดคนร่ำรวยเข้ามาในชีวิตได้เลยถ้าคุณมีความคิดแบบยากจนดังนั้นจงหมั่นเพิ่มทุนมนุษย์อย่างสม่ำเสมอและทุนสังคมจะเพิ่มมูลค่าตามความคิดของคุณนั่นเองในช่วงวัยก่อน18คุณอาจจะต้องหาเพื่อนแล้วคุณเลือกเพื่อนไม่ค่อยได้ด้วยเพราะคุณถูกกำหนดมาจากสภาพแวดล้อมแต่เมื่อหลังอายุ18หลังจากนี้แหละครับเพื่อนจะเป็นคนที่คุณดึงดูดเข้ามาและคุณดึงดูดมาด้วยทุนมนุษย์ที่คุณสร้างขึ้นมาตั้งแต่คุณเกิดดังนั้นทุนทางสังคมกับทุนมนุษย์จะเพิ่มไปด้วยกันครับกับส่วนต่อไปครับการเอาทุนการเงินไปกับการเข้าสัมมนาหรืออยู่ในสังคมการพัฒนาตัวเองคือสิ่งที่ดีครับวงเล็บหากคุณมีทุนมนุษย์ที่ดีอยู่ก่อนแล้วเดี๋ยวตรงนี้ผมจะขยายความเพิ่มเราอาจจะเคยเห็นแนวความคิดหนึ่งที่ว่าเอาทุนการเงินของเราไปเข้าสัมมนาไปเข้าคอร์สเพื่อที่เราจะได้ไปอยู่ในแวดวงคนสำเร็จคนพัฒนาตัวเองมันเป็นเรื่องที่ดีครับถ้าคุณมีทุนมนุษย์ดีอยู่ก่อนแล้วแต่ลองคิดภาพแบบนี้นะครับคุณมีทุนมนุษย์ไม่ดีคุณมีความคิดที่ยากจนแล้วคุณไปเข้าสัมมนาคุณไปอยู่ในวงการพัฒนาตัวเองคุณจะไม่ค่อยได้เพื่อนใหม่ครับเพราะเพื่อนคือสิ่งที่คุณดึงดูดมาด้วยความคิดของคุณหากคุณมีความคิดที่ไม่สอดคล้องมีพลังงานต่างจากเพื่อนหรือคนที่คุณจะเอามาเป็นเพื่อนเขาจะไม่คบคุณครับดังนั้นก่อนที่จะเอาทุนการเงินไปซื้อสัมมนาไปซื้อคอร์สลองเช็คดูก่อนว่าทุนมนุษย์ของเราดีหรือยังถ้าทุนมนุษย์ของเรายังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยดีการเอาเงินนั้นซื้อหนังสือหรือการเก็บเงินไว้แล้วนั่งฟังพอดแคสต์ค่อยๆพัฒนาความคิดของตัวเองเป็นทางเลือกที่ถูกกว่าหรือบางทีคุณอาจไม่ต้องเสียตังค์เลยและที่สำคัญคือคุณทำได้ตั้งแต่ตอนนี้ใช่ครับตอนนี้คุณก็กำลังทำอยู่และเมื่อคุณมีคุณภาพทางทุนมนุษย์ระดับหนึ่งแล้วถึงเวลานั้นแหละครับคุณจะไปอยู่ในแวดวงไหนไปในแวดวงธุรกิจไปสัมมนาไหนคุณก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาคุณจะได้เพื่อนใหม่ทันทีโอเคนะครับกับเรามาถึงโค้งสุดท้ายแล้วครับจะเป็นส่วนที่คุณสามารถเพิ่มทุนสังคมได้เร็วจงเรียนรู้ที่จะให้และแบ่งปันมากกว่าที่จะเอาแต่รับแบ่งปันความรู้
แบ่งปันแรงบันดาลใจให้คำพูดที่ดีให้กำลังใจคุณอาจจะเริ่มทำกับคู่รักของคุณหรือครอบครัวของคุณเลยก็ได้อวยพรเขาปีใหม่ก็กล่าวสวัสดีปีใหม่เขาก็รู้สึกดีนี่ก็คือการให้ส่งของขวัญเล็กๆน้อยๆไปให้เขาเขียนการ์ดไปให้คนที่คุณรู้จักนี่ก็คือการให้ผมแทบไม่ได้พูดถึงเรื่องของการให้เงินเลยครับเพราะการให้เงินมันไม่ได้มีอิทธิพลเท่ากับการให้สิ่งที่สำคัญที่มาจากหัวใจของคุณจงเรียนรู้ที่จะให้มากกว่ารับนั่นเองครับการทำงานเพื่อที่จะสร้างคุณค่าเพื่อที่จะให้ผลประโยชน์บางอย่างกับสังคมนั่นก็คือการให้แล้วผู้คนจะรู้สึกว่าคุณน่าคบหามากขึ้นเพราะคุณทำไมครับคุณเป็นกีเวอร์นั่นเองกฎเหล็กด้านความสัมพันธ์ครับจงปฏิบัติกับผู้อื่นเช่นที่คุณอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติตนด้วยหากคุณอยากให้ผู้อื่นปฏิบัติกับคุณดีคุณอยากจะให้ทุนสังคมของคุณมีแต่คนดีๆคุณก็แค่ต้องเป็นคนนั้นก่อนเท่านั้นเองมันคือการเรียนรู้ที่จะมอบความรักให้กับผู้อื่นนิยามของความรักครับมันคือความตั้งใจในการขยายตัวตนของตนเองเพื่อที่จะฟูมฟักจิตวิญญาณของตนเองและผู้อื่นในภายหลังดังนั้นการรักผู้คนไม่ใช่เรื่องง่ายและมันไม่ควรเป็นเรื่องง่ายมันควรเป็นเรื่องที่ซับซ้อนมันควรเป็นเรื่องที่ต้องเรียนรู้คุณเรียนรู้เพื่อที่จะรักผู้อื่นคุณต้องขยายตัวตนของตัวเองคุณต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มทุนมนุษย์เพิ่มทุนการเงินและเมื่อนั้นคุณค่อยเอาผลตอบแทนจากการลงทุนเหล่านั้นไปฟูมฟักจิตวิญญาณของตัวคุณและผู้คนนั่นแหละครับคือความรักมันต้องใช้ความพยายามครับและนี่ก็คือบทสรุปจากหนังสือทักษะการออกแบบชีวิตจริงๆแล้วผมเอาคอนเซปต์มาจากหนังสือเล่มนี้ครับแต่ผมแค่ปรับเปลี่ยนหลายอย่างเลยให้เหมาะกับคุณผู้ฟังทุกท่านและเชื่อว่าจะเป็นอีกแนวทางพัฒนาตัวเองอีกแบบหนึ่งที่ทรงพลังมากถ้าคุณเอาไปใช้จริงเพียงแค่3ส่วนครับ Human Capital ทุนมนุษย์ Financial Capital ทุนการเงินและ Social Capital ทุนสังคม3ทุนนี้ดีชีวิตดีครับและเช่นเคยครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วหากคุณผู้ฟังอยากจะเข้าถึงเนื้อหาที่ดีฟเป็นซีรีส์อยากจะเจาะลึกหนังสือแต่ละเล่มไปเลยทุกท่านสามารถดูได้ที่ Premium Content นะครับเดี๋ยวเราจะวางลิงก์ไว้ข้างล่างในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วครับทางผู้ร่วมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวสินขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ